บนอยู่ครับอยากเจอสัตว์ประหลาดครับพอเจอแล้วร้องเสียงหลงเลยครับวันนี้เด็กฟังบอกครับโอ้ยดูไปคันนะไอ้กันโอ้ยโอ้ยธรรมดาแล้วไม่ธรรมดาแล้วมันคือตัวอะไรนะฮะโอ้ไม่ดึงมาเดี๋ยวเป็นมันเดือดได้มั้งนั่นครับโอ้โหมันคือปลาซ่อนทะเลดูนะวันนี้ดูเด็กเขาทำได้หรือเปล่าโอ้ร้องเสียงหลงเลยครับกดคันครับจุ่มนะครับดูถ้าสู้ไม่ได้ก็ทิ้งคันไปเลยครับยอมแพ้ตกลาบ้าสายหน้าขาดนะครับสายหน้าขาดแล้วครับเห็นตัวแล้วครับเฮ้ยไม่ขาดเลยครับหลุดเฉยจบคลิปหน้าไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ